ตอนนี้ก็เวลาประมาณ7 โมงเช้านะครับคิวแคมปิ้งวันนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติเขา15ชั้นที่จันทบุรีนะครับโอ้โหนี่คือมันชันนะครับเราอยู่ในกล้องไม่ค่อยเห็นเฮ้ยถึงแล้วเดี๋ยวมากางเต็นท์กันครับไปเลยคือไปเดินขึ้นน้ำตกเขาได้ขึ้น15 ชั้นแต่เราขึ้นไปชั้นเดียวแต่สำคัญที่ตอนลงเราลงมาถึงลานปุ๊บใช่เป็นไงเจอเจ้าหน้าที่คนหนึ่งอยู่ดีเขาหันมาทางเราแล้วเขาก็เรียกและตรงนั้นไม่มีใครจริงก่อนจะดูคลิปอย่าลืมให้กำลังใจพอสด้วยการกดใส่สครับกด Subscribe ถูกแล้วและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับแต่ว่าพอสขอละไว้ก็ได้สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณ7 โมงเช้านะครับที่ตื่นมาไม่ใช่เพราะอะไรนะครับหิวครับจะไม่ได้หิวข้าวนะครับหิวแคมปิ้งวันนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติเขา15 ชั้นที่จันทบุรีนะครับเห็นคนรีวิวว่ามันสวยนักสวยหนาเดี๋ยววันนี้จะลองไปซะหน่อยระยะทางก็ประมาณ243 กิโลถือว่าไม่ไกลนะครับก็กะว่าจะไปถึงสักประมาณเที่ยงออกจากบ้านสักประมาณ8 โมงครึ่งเดี๋ยวไปล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำแล้วก็นี่เอารถมารอแล้วเดี๋ยวมาขนของกันครับ 1 hour later อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยครับมาเตรียมตัวขนของกันของนิดๆหน่อยๆไม่เยอะครับนี่ไม่เยอะนะไปขนของแล้วครับตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างการเดินทางไปอุทยานแห่งชาติเขา15 ชั้นนะครับสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวแบบใกล้กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยผมว่าจันทบุรีมันตอบโจทย์นะมันก็มีครบอะครับมีทั้งทะเลมีทั้งน้ำตกครบแล้วก็เดินทางง่ายนะเอาจริงๆ243 กิโลเนี่ยขับรถแป๊บเดียวนะครับเพราะว่ามันเหมือนมันขึ้นมอเตอร์เวย์ครับแล้วมันก็ลงเลยด้วยความที่นี่อยู่จันทบุรีมาหลายปีมากๆครับตั้งแต่น่าจะมาป.3 เด็กต่างจังหวัดนะฮะเด็กแว้นคนนึงครับตอนเรียนอะแต่วันนี้เราจะไม่ได้ไปที่ตัวเมืองนะครับเราจะไปที่อุทยานแห่งชาติเขา15 ชั้นนะฮะและวันนี้เขาบอกว่าขึ้นน้ำตกได้อะคือจากอุทยานน่ะมันต้องขับรถขึ้นไปไม่แน่ใจนะฮะน่าจะประมาณโลนึงแล้วก็ต้องเดินอีกอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปน้ำตก15 ชั้นนะครับฟังจากชื่อแล้วก็น่าจะเหนื่อยนะฮะ15 ชั้นนะครับไม่รู้มันชั้นหนึ่งมันระยะทางขนาดไหนแต่ว่าไหนๆมาแนวนี้แล้วก็ต้องลุยครับตื่นเต้นอยากไปแต่งตัวพร้อมเลยเห็นไหมนี่รองเท้ารองเท้าบูทพร้อมเลยวันนี้เดี๋ยววันนี้เรามีเพื่อนไปด้วยเราไม่ได้มาคนเดียวนะครับชวนโบแคมป์คาร์ฟมานะเพราะว่าคนนี้ทำอาหารเก่งครับผมตอนนี้เดินทางไปได้ครึ่งทางแล้วครับและเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นดีกว่าว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่อุทยานแห่งชาติเขา15 ชั้นครับโอ้โหโอ้โหเฮ้ยบรรยากาศดีมากอ่ะดูดิชิลจัดเดี๋ยวเราไปศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนนะครับเราต้องมาจ่ายค่ากางเต็นท์ก่อนนี่มาที่นี่นะศูนย์บริการนักท่องเที่ยวสวัสดีครับอ๋อต้องมาจ่ายตังค์ตรงนี้ก่อนใช่ไหมคนละเท่าไหร่ครับคนละ30 บาทต่อคืนอ๋อคืนละ30 บาทโอเควันนี้มา2 คนนะเดี๋ยวเดินมาแอบจ่ายแล้วกันเดี๋ยวขอไปดูบรรยากาศก่อนแล้วกันนะฮะไปเดี๋ยวค่อยเดินมาจ่ายเฮ้ยบรรยากาศชิลมากนะตัวนี้ก็จะเป็น1 โซนนะครับที่เราจะกางตัวนี้มีน้ำแล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือน่าจะขึ้นไปข้างบนนู้นนะแต่ว่าเรากางตรงนี้ดีกว่าเพราะตรงนี้ล่มกว่าเยอะผมเล็งๆไว้แล้วเพราะมันมีจุดโซนล่มอยู่จุดหนึ่งนี่ตรงนี้เห็นปะมันล่มน่าจะตรงนี้แหละฮะเพราะว่าวันธรรมดาไม่มีคนแต่สิ่งสำคัญที่เราอยากจะไปดูก่อนนะค
คืออะไรรู้ไหมคนกางเต็นท์ส่วนใหญ่เนี่ยชอบมีปัญหากับห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกจุดกางเต็นท์นี่ห้องน้ำเฮ้ยห้องน้ำถือว่าโอเคเลยนะดูดิเฮ้ยโอเคมากเฮ้ยห้องน้ำโอเคนะ อุทยานกับค่ากางเต็นท์แค่30 บาทนะครับถือว่าโอเคมากๆเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราไปเลือกจุดกางเต็นท์กันครับนะครับเหมือนจะได้ที่กลางแล้วเดี๋ยวรอคุณโบนัสก่อนเฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยมาดิเขานี่ถอยนี่เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยโบนัสแคมป์ครับเฮ้ยบรรยากาศดีชิลมากเลยเคยมาปะเนี่ย เคยมาเดินเล่นนิดหน่อย เดิน แล้ว ไม่ มาทำปงเทียม อ๋อมาทำโป่งเทียมพร้อมแล้วเพื่อนเรามาแล้วเดี๋ยวเรากางเต็นท์เราแถวนี้ไหม ตรงนี้เลยลมดี นี่ไหมแถวนี้เนี่ยดูก่อน ลม นี่ ดีมาก เนี่ยตรงร่มๆนี้นะ ใช่ ดีไหมแถวๆนี้ ก็ปกติเขาก็ไม่ให้จอดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็อาจจะไม่ให้จอด ศุกร์ ในลาน ศุกร์เสาร์อาทิตย์เข้า วันธรรมดาเข้ามาได้ ใช่ เข้ามาจอดในลานเลยเพราะว่าไม่มีคน ไม่มีคน แล้วแถวๆนี้ไหม ตรงนี้เลยตรงนี้เลย เราไงก่อนเนี่ยทาร์ปก่อนหรือเอาเต็นท์ก่อน พร้อมกันครับเต็นท์ เฮ้ย ครับเลยแล้วก็เต็นท์ เดี๋ยวมากางเต็นท์กันครับไป ไปเลย หลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮ้ยเราจะได้กี่ชั้นวันเนี้ย เอาสักชั้นเดียวก็พอ ไปเดี๋ยวต้องขับรถขึ้นไปก่อนนะประมาณโลนึงป่ะ 1 กิโลถึงร้านจอดครับผม 1 กิโลถึงลานจอดโอ้ยไปรถโบนัสครับผมไปเลยฝันดีอะไรเราเจอกันแล้ว สวัสดีผู้ชม เขาบอกว่า 1 กิโลถึงร้านจอด แต่เดิน700 เมตร เจนแรกไม่ตอนแรกเราก็คิดว่าแบบ700 เมตรนี่คือไปถึง15 ชั้นไม่คือชั้นเดียวคือมี15 ชั้นอ่ะโอ้ตายแล้วไปลุยพวกเราเดี๋ยวเราเตรียมตัวขึ้นนะฮะเห็นไหมเขามีแบบว่าเบอร์ฉุกเฉินให้นะฮะระหว่างทางขึ้นไปเนี่ยแล้วก็มีแบบ กฎระเบียบ กฎระเบียบ ห้ามก่อไฟ ห้ามก่อไฟห้ามทิ้งขยะ ขยะก็ ห้ามพกอาวุธแล้วจุด2 ห้อยมันเอามาได้ไหม ได้ ห้อยใหญ่ห้อยเล็กก็เอามาเถอะ ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดีกว่า ห้ามยกเข้าน้ำนี้ วันนี้เราเริ่มเดินแล้ว700 เมตรคนใกล้อยู่ต่อแต่เขาไม่ได้บอกระยะทางฝั่งกรณีนี่คือเดินขึ้นนะฮะยูแจ๊ดเฮ้ยเราเดินมากี่ร้อยเมตรแล้วนี่100 เมตรโอ้โห เราดูความชันได้ไหม โอ้โห นี่คือมันชันนะครับ เราอยู่ในกล้องไม่ค่อยเห็น โอ้โห สาได้ ตอนเด็กๆผมชอบเล่นน้ำตกมากเลยเอ้ยเดี๋ยวต้องไม่ใช่ อันนี้กินโอ้เฮ้ย ถึงแล้ว ก็เหนื่อยครับเหนื่อยพอดีแต่ก็ไม่ได้แบบเหนื่อยมากครับนี่ก็ชั้นที่ 1 ของน้ำตกอุทยานแห่งชาติน้ำตกเขา15 ชั้น เราจะมาแค่ชั้นเดียว ส่วนชั้น1ใครอยากมาก็ลองมาทดลองดูได้ครับมาปากันหน่อย เป็นไงบ้าง ชั้นแรก ตอนแรกก็เหนื่อยแต่ก็ไม่ได้เหนื่อยมากครับร้อนดี
แต่เย็น แต่ก็โอเคนะ คื คือ อ บรรยากาศมันน่าเดินมันน่าแบบมาเดินเล่น ก็มันมีถึง 15 ชั้นนะใช่ไหม 15 ชั้น 15 ชั้นนี่เรามาชั้นแรก มันก็เขาบอกข้างบนสวยมาก แต่เรากลัวเดี๋ยวจะมืดเกินตอนเราขาลงไปเนอะ ใช่ ใช่เพราะตอนนี้มันก็เริ่มบ่ายแก่ๆแล้วฮะชั้นแรกก็จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยน้ำตกเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นั่งเล่นได้ครับเดินมาแบบเย็นดีนะเย็นมีละอองน้ำดี เดินมาชิวๆได้ ก็ถือว่าโอเคสำหรับชั้นแรก แต่ต้องบอกว่าเราคงไปไม่ถึง 15 ชั้นนะฮะเพราะว่าก็เหนื่อยเหมือนกันแล้วเราขึ้นมาสายแล้วเนาะ ใช่ใช่ เราขึ้นมาบ่ายแก่ๆแล้วน่าขึ้นไปข้างบนน่าจะไม่ทันนะฮะก็เดี๋ยวเตรียมตัวลงดีกว่า ได้ ไปทำอาหารกันดีกว่าวันนี้ ได้เลย เขามีจุดที่ทำอาหารให้เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้จะทำอะไรกินกันบ้าง ได้เลย นะ เดินง่ายๆครับ เมนูง่ายๆ สบายๆ แต่ตอนเนี้ยเดินลงก่อน เจอกันข้างล่างครับผม ไปครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนล่วงหน้ามาก่อน นี่ครับ อันนี้คือจุดที่ทำอาหารนะครับผม เอ้ย ถึงไหนแล้ว ทำไปเรื่อย ทำไปเรื่อยๆ อ่ะ ตรงนี้เขามีจุดประกอบอาหารให้ นี่เห็นไหม จุดประกอบอาหารและล้างภาชนะ อ๋อ นี่เขามีซิงค์ล้างอะไรอย่างดีนะทำอะไรครับเพื่อน ยำมาม่าหมูยอย ำมาม่าหมู หมู ย ยอ อ เสร็จแล้วมาม่าเติมเข้าไปนิดนึงคนนิดนึง อ๋อ แล้วก็หมูแดดเดียวซื้อมาจากนะครับครับอร่อยดีนะง่ายๆครับสะดวก เออชิวๆชิวย ำปลา ๆยำปลากระป๋องง่ายๆง่ายๆเบา โอเคใช้แบรนด์นี้นะ อ่า บริษัทเวก ๆเอ้ย ผมไม่จ้างเขาอร่ อะ อย ไรอนี่เรามีเชฟบอกแล้วนี่ แล้วก็ไข่ครับ ไข่เขย่า ไข่เขย่า ไข่เขย่าอยากเขย่าท่านั้นนี่เดี๋ยวไปทำอาหารก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาอาหารจะเป็นยังไง เราทำตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปกินที่เต็นท์เรานะครับผม โอเค ใช้เวลาแป๊บนึงเพราะว่าหลายเมนู แต่ว่าเอาแก๊สมากระป๋องเดียวนะ เจอกันที่เต็นท์นะฮะน่าจะมืดพอดีเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนคืนกันครับ เป็นไงเพื่อนบรรยากาศตอนคืนโอเคปะ เลยนะ ใช้ได้นะ ลมไม่มีแต่เย็น แต่ไม่ร้อน ไม่ร้อนมาก ก็ไม่ได้เย็นมาก แต่เมื่อเช้าเขาบอกลมแรง แต่กันมันลมแรงอยู่นะเว้ย เฮ้ย ลืมขาดไม่ได้เราอะมาทั้งทีครับผม จะไม่จุดตะเกียงได้อย่างไร ทักเวเดอร์ ดาร์ธเวเดอร์ I am your father. วันนี้เอาน้องคริสต์มาสมา นี่ ขอปั๊มสักแป๊บ 960 โอ้โห ดีเป๊ะ ทำไมรู้สึกร้อนขึ้นอ่ะ ใช้พลังงานเยอะ เฮ้ยสว่างขึ้นเยอะ เออบ รรยากาศเป็นไงคุยอีกที ถือว่าโอเคไหม ถือว่าโอเคถือว่าโอเคครับสำหรับที่เดินทางไม่ไกลเดินทางสะดวก ถือว่าใกล้ตัวเมือง ใกล้ นะ ตัวเมือง อุทยานแห่งชาติ เขา เขา 15 ชั้น คือที่เรามานะฮะ ที่นี่เป็นอุทยานนะฮะ บางทีคนก็จะคิดว่า เฮ้ย มาอุทยานมันจะลำบากหรือเปล่าอะไรแบบนี้ แต่จริงๆลานกางเต็นท์ทุกที่เขาก็มีกฎของเขา ไม่ลำบากไม่ลำบาก เจ้าหน้าที่ดูแล 24 ชั่วโมงนะครับทำอาหารได้ แต่ว่าก็จะมีจุดที่ทำให้ จริง ๆ แล้วผมว่ามันก็ดีนะ ดี ผมว่าดีนะ เพราะว่ามันรักษาความสะอาดด้วยอ่ะ มันจะได้ไม่มีมด ไม่มีสัตว์ ใช่ มากวนอะไรอย่างนี้ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดมากางเต็นท์ก็ควรจะติดปุ๊บถุงขยะมาด้วยแล้วเก็บปุ๊บเราก็เอากลับไปด้วยง่ายดี มันจะได้สะอาด เราจะได้ ใช่ กางกันไปได้นานๆนะครับ อุทยานตรงนี้ก็ห้องน้ำดีนะ เฮ้ย ห้องน้ำดีห้องน้ำใหญ่มาก มีชาวเวอร์ด้วยนะ มีชาวเวอร์ชิล ดีมาก ชิลห้องน้ำใหญ่มาก ห้องน้ำใหญ่มาก คือเรามาวันธรรมดาไง เราก็ไม่รู้ว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะขนาดไหน แต่เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่ามีเยอะแหละก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ มี ย บ้าง แต่การจอดรถก็เน้นย้ำอีกทีนึงว่ามาศุกร์เสาร์อาทิตย์อาจจะไม่ได้จอดรถในลาน ก็ไม่จอดริมถนนเลยแบบนี้ ริมถนนอะไรอย่างงี้ ใช่ ต้องบอกว่าบางจุดไฟฟ้าอาจจะยังไม่ถึง บางจุดไฟฟ้าอาจจะยังไม่ถึง ใช่ แนะนำครับ power box power box ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะมีไฟบ้างก็อาจจะไปกางใกล้ๆจุดทำอาหารศาลา อ่า จุดหรือ มันจะมีฝั่ง บริ นู้น การใช่มีฝั่ง ถือว่ามันโอเคนะ เวลามันก็กำลังดีบรรยากาศรอบๆก็เห็นเงาต้นไม้เห็นท้องฟ้านิดหน่อย เฮ้ยก็ดีก็ดี เดี๋ยวเผื่อกลางคืนนะฮะ เผื่อไปดูดาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนจะดูดาวทำนู่นทำนี่ เราต้องกินข้าวก่อน เฮ้ยเอาจริงนะคือเมื่อกี้ไอตอนที่เราไปขึ้นเขาที่เราเนี่ย เรื่องเล่าให้มึงเล่าดิ คือไปเดินขึ้นน้ำตก
เขาได้ขึ้น15 ชั้นแต่เราขึ้นไปชั้นเดียว เราขึ้นแค่ชั้นเดียว700 เมตรนะฮะ ก็เหนื่อยนะ ใช้ได้เพราะเราไม่ได้แบบไม่ได้เดินเทรลตลอดไงอะไรตลอด แต่สำคัญที่ตอนลงมัน เราลงมาถึงลานปุ๊บ ใช่ เป็นไง เจอเจ้าหน้าที่คนหนึ่งอยู่ดีเขาหันมาทางเราแล้วเขาก็เรียก เฮ้ยมานี่มา มานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่ เร็ว มาเหอะมานี่ เราสองคนก็หันไปดูเว้ยใช่ไหมมึงก็หันไปดูกับกูเฮ้ย กูโยกดู เขาเรียกใครวะ ใครวะและตรงนั้นมันไม่มีใครจริง วันนั้นมันมีกระเป๋า ไม่มีใคร แล้วไม่มีสัตว์ด้วย ก็เลยงงว่าเขาคุยกับใคร แล้วหลังจากนั้นเราก็ตัดสินใจขึ้นรถดีกว่า เราขึ้นรถกลับบ้านดีกว่า แล้วเมื่อกี้มึงยังให้กูไปถามเลยว่าข้างบนมีเจ้าหน้าที่ไหม อันนี้เราไม่ถาม คือถ้าเราไปถามแล้วมันไม่มีขึ้นมา โอเคอันนี้ก็คือมันเป็นเรื่องที่เจอจริงๆครับแต่ก็ เจอจริงๆนะแต่ พักอะไรทุกอย่างแต่ เอ แบบ อแล้วมันก็เสียวๆเหมือนกัน เขาเสียวนะเนาะเวลานะจุดหน้างานอ่ะก็เสียวอยู่ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่รู้เขาทักใครไง เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรารีบกินข้าว แล้วเราก็รีบนอนดีกว่า เรารีบนอนตอนที่ทุกคนเขายังอยู่ ถ้ามันเรานอนตอนเปลี่ยวๆมันจะเสียว กินข้าวแล้วเดี๋ยวเราไปนอนดีกว่า ตามนั้น โอเคครับ เดี๋ยว โอคครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคนตอนเช้า เดี๋ยวมาชงกาแฟกินกัน ได้เลย ฝันดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังเครียดมากครับ เราอยากรู้มากว่าวันนั้นสรุปว่าเขาเรียกใครทำให้ผมหลอนอยู่ทุกวันนี้ ต้องโทร พอดีได้เบอร์มาจากพี่อุทยานคนอื่นมานะฮะ เดี๋ยวลองโทรไปถามเขาดูเอาให้มันชัดเลยหลอนไปเองเปล่าไม่รู้ไง ต้องโทรถาม เปิดโฟน ฮัลโหลครับพี่ สวัสดีครับครับผม ฮัลโหลครับพี่ผมพอสลันนะฮะที่วันนั้นไปทำคลิปกลางเต็นท์ที่อุทยานนะครับพี่ ครับผมมอสจำได้ครับ อ๋อพี่ผมถามเลยหน่อยดิผมอยากรู้ว่าไอ้ที่วันนั้นผมขึ้นไปตรงไอ้เขา15 ชั้นอะวันนั้นพี่เรียกใครอะ ตอนไหนครับ ที่ผมขึ้นไปเขา15 ชั้นที่เป็นทางเดินขึ้นไปแล้วผมกำลังจะกลับ แล้วเหมือนผมเห็นพี่เรียกแบบมานี่อะไรอย่างเงี้ย อ๋อไอ้หัวนกเรื่องหัวนกเรื่องหัวนกเรื่อง โอ้นกเงือกเหรอ นกเรื่องมีอะไร อ๋อไม่มีอะไรพี่ผมแค่อยากรู้ผมเห็นพี่คุยคนเดียว ผมก็หลอนไงโอเคพี่ขอบคุณมากนะครับ สบายใจ สบายใจแล้ว แค่นี้เหรอ ครับพี่ครับเดี๋ยวผมลงคลิปไปเดี๋ยวผมบอกครับพี่ ครับผม ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ นี่ไงนก จบนะ จบโอ้โหกูหลอนตั้งนานปกติเราก็ไม่เคยเห็นผีเห็นอะไรหรอกพอดีเราเห็นในเดอะโกสต์ไงเราฟังเรื่องหลอนๆเยอะแล้วบางทีใครเห็นทำอะไรมานี่ก็หลอนหมดนะฮะ ฟังพี่แจ็คมาเยอะ ฟังพี่แจ็คเยอะโอ้สบายใจแล้ว โอเค ไม่งั้นเครียดมากนะไม่รู้ว่าสรุปว่าคุยกับใครสรุปว่านกครับไม่มีผีนะฮะครับผม